วัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับใบโวยาชนะคะและนี่คือช่วงบ้านแบบใบโฮมโวยาชค่ะวันนี้เรามีแบบ 3D ให้ทุกคนดูแล้วค่ะถึงแม้ว่าจะยังไม่เสร็จแบบ 100% แต่ว่าเราก็จะได้เห็นแบบบ้านเป็นร่างประมาณหนึ่งแล้วนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะนั่งแบบเปิด 3D ให้ดูเฉยๆเนี่ยก็อาจจะไม่เห็นภาพวันนี้เราเลยพาทุกคนนะคะมาดูที่บ้านกันเลยค่ะโซนแรกเลยนะก็คือโซนของที่จอดรถค่ะตามแบบ 3D เนี่ยฝั่งนี้ก็จะไม่ได้แก้อะไรเนาะแต่ว่าจะเป็นฝั่งนี้ที่เราจะสร้างระแนงไม้ขึ้นมานะคะล้อกับข้างบนเนาะเพราะว่าข้างบนเรามีเป็นแบบฟาสาดไม้อยู่นะคะเราจะทำเป็นตู้ด้วยค่ะตู้เก็บรองเท้าตรงนี้เนาะพอทำ 3D เสร็จก็พบว่าฉันไม่มีที่เก็บอุปกรณ์กีฬาของฉันเลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องบิวตู้ที่ไว้เก็บอุปกรณ์กีฬาด้วยเอาไว้ข้างนอกก็จะได้ขนสะดวกด้วยค่ะพอมันมีไม้อะมันดูโฮมมี่ขึ้นมันดูอบอุ่นขึ้นนะคะกระจกตรงนี้ตอนนี้มันเป็นแค่กระจกธรรมดาแต่ว่าสิ่งที่เฟิร์นตั้งใจคือเราจะเปลี่ยนกระจกตรงนี้ให้เป็นประตูกระจกก็สามารถเลื่อนได้ลมมันดีมากๆเลยอะเฟิร์นเลยรู้สึกว่าบางวันที่เราอยากอยู่ข้างล่างเราจะได้สามารถเปิดนะคะกระจกแล้วก็ให้ลมมันโฟลว์ทั้งหน้าทั้งหลังได้แล้วเรากำลังจะเห็นแบบ 3D ในบ้านแล้วตื่นเต้นกันไหมคะโอเคเดี๋ยวเรามาดู 3D ในบ้านนะคะและภาพแรกที่เราเปิดประตูเข้าบ้านเราจะเห็นภาพนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครได้ดูบ้านแบบใบตั้งแต่ EP 1 นะคะก็จะเห็นว่าเฟิร์นได้พูดว่าเฟิร์นอยากจะให้เหมือนเป็น2ห้องโดยที่ไม่ต้องมีอะไรกั้นเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากแบบ 3D อ่ะเราจะเห็นว่าที่เป็น living room อ่ะคุณกันน่ะเขาจะออกแบบมาให้มีความเป็นไม้ส่วนฝั่งนู้นนะคะที่เป็นฝั่งของห้องครัวแล้วก็ห้องกินข้าวเนี่ยก็จะทำเป็นหินอ่อนมีความแบบสีขาวหินอ่อนแล้วก็สีเทาค่ะตรงเนี้ยเฟิร์นจะบิ้วเป็นตู้หมดเลยเพราะว่าเฟิร์นมีอีกโจทย์หนึ่งที่ให้ทางอินทีเรียนะคะเฟิร์นอยากได้ตู้เก็บของแบบซ่อนให้เยอะๆที่สุดนะคะในบ้านเพราะว่าเราเป็นคนที่มีของเยอะมากแล้วถ้าเกิดว่าดูจากแบบ 3D เนี่ยบ้านของเราเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบคลุมโทนมันไม่สามารถที่จะมีสีอะไรหลุดออกมาได้เลยนะเพราะฉะนั้นเราจะเอาทุกอย่างเก็บในตู้จะใช้ก็ค่อยหยิบออกแต่จริงๆแล้วเฟิร์นก็ไม่มั่นใจนะคะว่าอยู่จริงอ่ะมันจะเป็นยังไงคือเฟิร์นอาจจะไม่เก็บอะไรเข้าตู้เลยก็ได้ก็คือตู้เก็บของมีไว้เก็บอากาศก็เป็นไปได้หรือว่าเฟิร์นอาจจะเก็บทุกอย่างไว้ในตู้แต่จำไม่ได้ว่าตู้ไหนไว้อะไรแล้วเฟิร์นก็ไม่เคยหาอะไรเจอเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตามนิสัยเฟิร์นแล้วตรงนี้ก็จะวางโซฟาเผื่อว่ามีแขกเผื่อว่าแบบครอบครัวมาอะไรอย่างเงี้ยไว้รับแขกไว้ดูหนังลองคาราโอเกะนะคะหรือว่ามาปาร์ตี้มาเล่นบอร์ดเกมอะไรอย่างเงี้ยก็ตรงนี้จะเป็นโซนห้องรับแขกมีทีวีตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะถ้าดูจากแบบ 3D แล้วเนี่ยนะคะตรงนี้เราจะทำเป็นไม้ให้หมดเลยแล้วก็จะตีตู้มาให้เท่ากับบันไดซึ่งยังไม่แน่ใจว่าจะเอาขั้นไหนเราก็จะทำเป็นตู้เก็บของนะคะอีกแล้วนะอย่างที่เฟิร์นบอกว่าตู้เก็บของที่บ้านเราเยอะมากๆนะคะเฟิร์นไม่ชอบความที่แบบอยู่ๆก็มีประตูสีขาวโผล่มาตรงเนี้ยก็เลยจะทำให้มันเป็นไม้ไปเลยนะคะส่วนห้องน้ำข้างล่างนะมันเป็นห้องน้ำที่แบบเล็กมากๆเลยค่ะโจทย์ที่เฟิร์นให้อินทีเรียเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าทำยังไงให้มันเล็กแต่ดูไม่อึดอัดนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณการอินทีเรียเราออกแบบมาเนี่ยก็ตาม 3D นี้เลยค่ะพอมีกระจกอ่ะมันจะเหมือนแบบเกิดการสะท้อนเนาะแล้วมันก็จะทำให้รู้สึกว่าห้องอ่ะมันกว้างขึ้นจะทำเป็นหินอ่อนแต่ว่าเป็นวัสดุเทียมนะเพราะเราขี้เกียจดูแลรักษาทำไมถึงเป็นหินอ่อนใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องไปดูห้องถัดไปแล้วเราจะรู้ค่ะเพราะว่ามันจะลิงก์กันอยู่เนาะห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่แบบชอบมากๆแล้วก็อยากจะนำเสนอทุกคนเลยนะคะก็คือเป็นส่วนของห้องทานข้าวนะคะแล้วก็ห้องครัวค่ะความแบบสีคลีนแต่ก็ยังมีไม้ผสมอยู่นะคะเอาตั้งแต่ฝั่งนี้ก่อนเลยเราบิ้วเป็นตู้อีกแล้วเช่นเดิมนะคะเป็นตู้เก็บของซึ่งจะบิ้วตู้ไว้สูงเลยเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมีบันไดเอาไว้แบบปีนเก็บของเรารู้สึกว่าถ้าเป็นตู้เก็บของอย่างเดียวมันก็จะแบบธรรมดาไปเนาะเราก็เลยเจาะเป็นช่องใสๆด้วยนะคะเพื่อที่จะให้เป็นของพวกไว้โชว์ต่างๆของตกแต่งหรือว่าจะเป็นพวกเครื่องเล่นแผ่นเสียงอะไรประมาณนี้นะคะข้างหลังเนี่ยเราก็จะทำให้เป็นลายหินอ่อนเดียวกับที่อยู่ในห้องน้ำนะคะมาถึงส่วนของโต๊ะกินข้าวค่ะโต๊ะกินข้าวของเรานะคะจะทำเป็นไม้ซึ่ง
โต๊ะไม้ของเรามันจะไม่เป็นฟอร์มแบบสี่เหลี่ยมหรือโต๊ะไม้แบบวงกลมแต่เราจะทำให้มันเป็นฟรีฟอร์มอะคือไม่ได้ฟิกซ์ว่าเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากได้ที่มันเหมือนแบบมีความเป็นไม้จริงเพื่อตัดความเลี่ยนความเป๊ะของหินอ่อนนะคะซึ่งสิ่งที่เฟิร์นชอบมากเลยอะคือแชนเดเลียนะคะตามแบบ 3D เราจะเห็นว่าแชนเดเลียมันจะเป็นแบบรูปทรงเลขาคณิตที่แบบมันจะเป็นรูปทรงเลขาคณิตที่แบบต่างกันมีทรงกลมมีทรงแบบกี่เหลี่ยมเนี่ยสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะขนาดใหญ่เล็กที่ต่างกันคือเฟิร์นเป็นคนแบบเป๊ะไหมเฟิร์นเป็นคนเป๊ะนะแต่เฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นชอบอะไรที่มันแบบคาดไม่ถึงหรือว่าเดาไม่ได้หรือว่าเป็นความแบบไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นบ้างเฟิร์นรู้สึกว่าความที่มันไม่ได้เป๊ะเกินไปมันมีเสน่ห์สำหรับเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบเฟิร์นเลยชอบแชนเดเลียนี้มากๆเลยมันมีความแบบหลายรูปทรงหลายฟอร์มอะไรอย่างงี้นะคะน่ารักโซนต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องครัวค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน EP ที่เราพาอาจารย์มาดูเขาไม่อยากให้ทำเป็นห้องครัวเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับโซนที่ตกเรื่องการเงินของเฟิร์นมันควรจะเป็นห้องทำงานมากกว่าแต่ประเด็นคือแบบไม่งั้นบ้านเราก็ไม่มีครัวเลยแล้วห้องครัวมันไม่สามารถอยู่ตรงอื่นได้แล้วนอกจากตรงนี้นะคะเฟิร์นก็เลยใช้การสับขาหลอกดวงค่ะเวลาขับรถเคยเห็นไหมรถที่มันเป็นสีอื่นแต่เขาจะมีสติกเกอร์เขียนแปะว่ารถคันนี้สีขาวอะไรเงี้ยเราก็จะแปะว่าตรงนี้ห้องนอนนี้หรอไม่ใช่แทนที่คิดว่ามันเป็นห้องครัวเราก็คิดว่ามันคือสตูดิโอที่มีฟังก์ชันในการทำครัวไงถ่ายงานอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องดีไซน์ห้องครัวให้มันสวยเพื่อที่เราจะถ่ายงานได้จะเรียกมันว่าสตูดิโอไว้ทำอาหารได้ไหมแบบนี้ เอาไว้เราดูนะตรงเนี้ยก็จะเป็นไอแลนด์เนาะเป็นลายหินอ่อนซึ่งไอหินอ่อนเนี่ยก็คือลายเดียวกับที่อยู่ในห้องน้ำนั่นแหละจะทำให้มันดูลอยจากพื้นโดยการซ่อนไฟไว้ข้างใต้นะคะความหินอ่อนเราจะรู้สึกว่ามันหนักใช่ไหมแต่ถ้ามันมีไฟข้างใต้ให้มันดูลอยขึ้นมามันก็จะทำให้หินอ่อนที่เป็นแท่งใหญ่ๆเนี่ยมันดูแบบเบาลงได้นะคะซึ่งเฟิร์นชอบไอเดียนี้มากเลยตรงเนี้ยเราจะเห็นว่ามันเป็นหินอ่อนแค่ท่อนเดียวอย่างนี้ใช่ไหมจริงๆแล้วดราฟต์แรกของ 3D มันจะเป็นหินอ่อนทั้งหมดเลยแล้วเราก็มานั่งคิดว่าแล้วเราจะเก็บของพอหรือเปล่าเราก็กลัวว่าที่เก็บของมันน้อยแล้วสุดท้ายของมันก็ต้องออกมาวางแล้วมันก็กลายเป็นว่ามันก็จะไม่สวยเราก็เลยยอมลดความสวยของตรงนี้ลงนะคะแทนที่จะเป็นหินอ่อนทั้งท่อนเนี่ยข้างบนเราก็จะแบบขอบิ้วเป็นตู้เก็บของแทนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะเห็นว่าฝั่งข้างหลังเนี้ยค่ะเฟิร์นจะบิ้วหมดเลยนะเตาอบไมโครเวฟเราจะบิ้วให้ติดผนังหมดเลยนะคะแต่ว่าตู้เย็นเนี่ยเราจะเจาะเป็นช่องเอาแทบจะไม่เปิดให้เห็นเลยว่าตรงนี้มันมีอะไรบ้างคือจะบิ้วเป็นตู้ปิดแทบจะหมดเลยนะคะจะได้แบบเก็บของที่มันดูไม่คลุมโทนได้นะคะตรงเนี้ยมันจะดูเป็นไอแลนด์หรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าเคาน์เตอร์ก็ได้นะคะเตาไฟฟ้าต่างๆซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเรามองตรงเนี้ยไว้เป็นสตูดิโอไว้สำหรับทำอาหารด้วยใช่ไหมเหมือนกับว่าเราก็ยืนทำอาหารตรงนี้สมมติว่าถ้าแบบมีสินค้าอะไรที่แบบเกี่ยวกับครัวหรือทำอาหารเราก็จะสามารถถ่ายได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดเฟิร์นทำอาหารตรงเนี้ยมันก็จะถ่ายยากมากๆเราก็เลยให้การทำอาหารของเรานะคะจะอยู่ตรงนี้กลายเป็นสตูดิโออย่างที่เฟิร์นบอกนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของครัวฝรั่งหลังบ้านเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบยังเป็นดราฟต์แรกเนาะ 3D ที่เห็นนะคะมันมีปัญหาทุกคนคือตอนที่พาอาจารย์มาดูฮวงจุ้ยอาจารย์บอกว่าโซนที่มันเป็นน้ำมันได้แค่ครึ่งนี้เฟิร์นเคยบอกว่าเฟิร์นอยากได้น้ำตกอยู่หลังบ้านมันก็เลยงงว่ามันสามารถทำได้หรือเปล่าคือเฟิร์นนึกไม่ออกจริงๆว่าน้ำตกมันจะอยู่แค่ครึ่งเนี้ยครึ่งเดียวได้ยังไงแล้วถ้าครึ่งนี้เป็นน้ำตกแล้วอีกครึ่งหนึ่งมันจะทำอะไรได้แต่คือเฟิร์นก็ยังมีความฝันเดิมว่าเฟิร์นอยากแบบฟังเสียงน้ำตกพร้อมกับแบบจิบชานะคือถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียอะไรนะคะก็ช่วยบอกเฟิร์นหน่อยนะคะห้องนั่งเล่นของเรานะคะที่เราเรียกเขาว่า private cave หรือว่าถ้ำนะคะเราอยากจะให้ห้องนี้มันสีเข้มๆหน่อยห้องนี้จะต่างกับห้องอื่นตรงที่เราจะไม่ทำตู้บิ้วค่ะอย่างสังเกตว่าข้างล่างตู้บิ้วเราจะเยอะมากๆนะคะแต่ห้องนี้ข้างหลังฝั่งที่เป็นที่เก็บของแทบไม่มีเลยเราจะทำเป็นที่วางของจริงๆแทบจะวางได้แต่อะไรที่มันเป็นแบบสีคลุมโทนหรือสิ่งที่โชว์ได้ทั้งนั้นเลยนะคะห้องนี้ก็ตั้งใจไว้ว่าน่าจะเป็นห้องที่ได้อยู่แล้วก็ได้ใช้งานแทบจะเรียกว่ามากที่สุดเลยถามว่าถ้าเราอยากออกไปแบบนั่งรับลมหรือว่านั่งชมต้นไม้นะเราก็จะมีระเบียงนะคะที่อยู่ในแบบชั้นเดียวกับห้องนั่งเล่นของเราเดี๋ยวพาไปดูระเบียง
3D เนี้ยคือสวยไหมสวยแล้วเฟิร์นก็ชอบมากๆนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ไฟนอลเช่นกันค่ะเพราะว่าจริงๆเฟิร์นชอบมากเลยที่กำแพงฝั่งเนี้ยจะเป็นระแนงไม้นะคะตาม 3D เนี่ยพื้นจะเป็นพื้นไม้ด้วยความที่อันเนี้ยมันอยู่ตรงแบบระเบียงอ่ะมันสามารถที่จะฝนสาดเข้ามาได้น้ำท่วมพื้นขึ้นมาแล้วไม้จะต้องแช่อยู่ในน้ำมาเฟิร์นกลัวว่าไม้มันจะบวมแล้วการ maintenance หรือการดูแลรักษาการซ่อมแซมต่างๆมันจะทำได้ยากกว่ายังสองจิตสองใจอยู่ว่าเอ๊ะพื้นเนี่ยเราจะเอาแบบนั้นจริงๆหรอแต่ว่าฝั่งกำแพงที่เป็นระแนงไม้อันนี้คือชอบอันนี้คือมีความแบบโคซี่แล้วชอบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันอีกทีอันนี้คือให้ดูคร่าวๆเฉยๆเนาะโซนตรงนี้จะเป็นห้องทำงานแล้วก็ห้องเอกสารแต่ไอ้คำว่าห้องของเราเนี่ยเราจะไม่ได้ตีปิดเป็นห้องเนาะก็คือเราจะบิ้วเป็นเหมือนกับว่าเป็นโต๊ะทำงานฝั่งเนี้ยก็จะเป็นตู้เก็บเอกสารต่างๆตรงเนี้ยเราจะเปลี่ยนให้เป็นกระจกหมดเลยนะคะอันนี้เราจะเอาออกหมดเลยอยากให้มันดูเป็นกระจกเพราะว่ามันจะมีความโปร่งกว่านะคะแต่ทีเนี้ยนั่งทำงานแบบนี้ใช่ไหมแล้วถ้ามันเป็นกระจกอะคนข้างล่างมองขึ้นมาในวันที่เราอาจจะแบบใส่กางเกงขาสั้นหรือกระโปรงอะมันก็อาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่ก็เลยจะทำเป็นโต๊ะนะคะสีขาวๆเพื่อให้บังแบบช่วงขาไว้ตรงนี้นะคะถ้าถามว่าทำไมเราถึงออกแบบแปลนมาให้นั่งทำงานตรงนี้ทำไมถึงไม่นั่งอย่างนี้ EP 2 ที่เราดูฮวงจุ้ยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเรานั่งหาบันไดเราจะเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นก็เลยไม่เอาดีกว่าก็เลยจะต้องหันหน้ามาทางนี้แทนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันเราขึ้นมาถึงชั้นที่เป็นห้องนอนแล้วนะคะก่อนที่จะถึงห้องนอนเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูตรงนี้ก่อนเป็น pantry นะคะเฟิร์นก็จะทำเป็นสีค่อนข้างดำแล้วก็เป็นไม้สีเข้มนะคะทำเป็นลายหินอ่อนเหมือนเดิมแต่ว่าลายหินอ่อนจะเข้มขึ้นกว่าของข้างล่างนะคะแล้วก็มาถึงห้องนอน1 2 3จะเป็นสีดำไม้เข้มแล้วก็หินอ่อนที่สีเข้มนะคะก็ตรงเนี้ยเราจะบิ้วเป็นตู้แหละเก็บเสื้อผ้าค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราต่อให้มีห้องเสื้อผ้าที่ใหญ่แล้วอ่ะเฟิร์นก็คิดว่าไม่พออยู่ดีนะคะตู้ไม้ให้มันดูเหมือนเป็นแบบกำแพงแต่จริงๆแล้วมันเป็นตู้เสื้อผ้าแบบซ่อนนะคะผนังเตียงนะคะก็จะเป็นลายหินอ่อนลายเดียวกับตรง pantry นะคะก็จะเป็นลายหินอ่อนสีเข้มเดี๋ยวเราจะให้ดูอีกมุมนึงนะคะคือมุมดูทีวีของเราเนี่ยเราจะไม่เป็นตู้สูงจะเป็นแบบชั้นหินอ่อนเตี้ยๆเล็กๆนะคะก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องมีโซฟาติดพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล็กๆเอาไว้นั่งดูทีวีกันซึ่งเหตุผลที่ทำห้องนอนให้เป็นสีเข้มนะส่วนหนึ่งเพราะว่าการทำงานของเฟิร์นมันไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่ต้องออกไปถ่ายตั้งแต่ตี5-6 โมงแต่ว่ากลับมาบ้านตั้งแต่เที่ยงแล้วก็รู้สึกว่าง่วงแล้วอยากนอนแล้วซึ่งถ้าห้องนอนเฟิร์นมันสีอ่อนหรือแบบสีสว่างเฟิร์นจะนอนไม่หลับเฟิร์นเลยแบบทำให้ห้องเป็นสีเข้มสมมุติกลับมาแล้วอยากนอนเฟิร์นก็ปิดม่านหมดจะทำให้แบบเรานอนหลับได้ง่ายขึ้นแล้วก็สบายขึ้นก็เลยให้ออกมาเป็นโทนประมาณนี้นะคะหรือถ้าเกิดเราแบบไม่ได้อยากนอนเราก็สามารถที่จะเปิดม่านออกนะคะเพราะมันเป็นกระจกรอบห้องอยู่แล้วมันก็จะทำให้ห้องสว่างจะไม่รู้สึกว่ามันมืดจนเกินไปนะคะตามแบบ 3D เนาะมันก็จะเป็นกระถางต้นไม้ถ้าเป็นต้นไม้จริงมันก็จะสวยกว่าเฟิร์นไม่สามารถดูแลได้ก็เป็นต้นไม้ปลอมก็ได้ถ้าเกิดใครเห็นแบบ 3D เฟิร์นเรารู้สึกว่ามีแบบร้านต้นไม้ปลอมที่ฟอร์มสวยๆแนะนำนะก็ช่วยแนะนำเฟิร์นมาหน่อยนะคะส่วนระเบียงตรงเนี้ยเดี๋ยวเราขอเก็บไว้ก่อนไม่ใช่อะไรเรายังออกแบบไม่เสร็จนะคะเก็บไว้ก่อนละกันเดี๋ยวค่อยให้ดูทีเดียว Walk-in closet ของเราหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะก็จะยังเป็นโทนเดียวกับห้องนอนอยู่ก็คือสีดำเข้มตู้หน้าบานมันจะเป็นสีชาดำเห็นข้างในแบบเบาๆแต่ไม่ใสเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันจะสวยก็ต่อเมื่อเรามีชุดที่มันเป็นโทนเดียวสีเดียวกันหมดแต่ในความเป็นจริงเราไม่สามารถคลุมโทนได้ขนาดนั้นเราก็เลยเลือกให้เป็นสีชาดำนะคะอีกอันนึงที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยค่ะคือตรงนี้ในแบบ 3D มันจะเห็นไม่ชัดมากนะคะแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราจะทำวันไหนที่เราอยากจะให้มันกลายเป็นหน้าต่างอย่างเงี้ยแสงธรรมชาติเราก็ปล่อยมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าถ้าวันไหนที่เราอยากแต่งหน้าเพราะโซนเนี้ยเป็นโซนนั่งแต่งหน้าของเฟิร์นเราจะมีกระจกที่หลบอยู่หลังตู้แล้วก็ดึงออกมาสุดปุ๊บตรงนี้
ตรงนี้ก็จะกลายเป็นกระจกไว้นั่งแต่งหน้าแล้วนะคะ แล้วก็ฝังไฟเนาะเอาไว้เปิดไฟเวลาที่แบบเราอยากจะแต่งหน้าประมาณนี้เอาจริงๆป้าเราก็แบบยังนึกภาพไม่ออกอะว่ามันจะเป็นยังไงแต่ทางคุณการอินทีเรียเราบอกว่ามันสามารถทำได้เนาะก็เดี๋ยวรอดูกันค่ะห้องน้ำค่ะจากที่เราถกถามกันไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วว่าทำไมอ่างมันถึงแบบเกยมาจนเกือบครึ่งประตูนะคะวันนี้ทางโครงการเขาก็เลื่อนไปให้ชิดฝั่งนู้นให้แล้วเท่าที่จะทำได้นะคะห้องน้ำจะเป็นห้องที่ไม่ได้แก้เยอะอะไรนะคะเราก็จะมีแค่เหมือนทำตรงเนี้ยให้มันแบบปิดเป็นไม้เนาะเพราะเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นไม่อยากให้มันเห็นท่อแบบนี้อะค่ะอีกอย่างการที่ปิดเป็นไม้แล้วบิวเป็นตู้อะมันก็จะทำให้เราสามารถเก็บของได้ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนกระจกตรงเนี้ยเฟิร์นตั้งใจจะทำเป็นกระจกอัจฉริยะเพราะว่าเราอะเห็นรีวิวบ้านคนอื่นแล้วเรารู้สึกว่าการมีกระจกอัจฉริยะที่บ้านเนี่ยมันแบบมันเท่มากเลยทำเป็นมูลี่สีขาวนะคะเพราะว่าบางวันอะตอนที่เราแช่อ่างน้ำเนาะเราอาจจะแบบอยากเปิดมูลี่ให้มันดูเหมือนแบบอยากอาบน้ำชมสวนระเบียงอะไรเงี้ยก็เปิดมูลี่ไปเลยก็ได้นั่นแหละค่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากวันนี้อยากจะพามาดู 3D นะคะที่อาจจะยังไม่ไฟนอลแต่ก็พอเห็นเนาะว่าเป็นรูปแบบไหนใครดู EP นี้แล้วมีไอเดียอะไรก็ยังสามารถที่จะนำเสนอได้นะคะหรือว่าถ้าใครรู้สึกว่ามีแบบผลิตภัณฑ์หรือว่าอะไรที่มันเข้ากับบ้านเฟิร์นอะไรเงี้ยก็ลองบอกเฟิร์นมาได้นะช่วงนี้เฟิร์นกำลังอินมากๆกับพวกเรื่องของตกแต่งบ้านต่างๆแล้วก็พยายามศึกษาเรื่องเกี่ยวกับบ้านให้มากที่สุดอยู่นะคะเจอกันใหม่นะคะในบ้านแบบใบ Home Voyage EP หน้าจะไปไหนจะทำอะไรแล้วก็จะมีอะไรมาฝากทุกคนอีกก็รอติดตามนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย